มันจะมีมังงะเรื่องหนึ่งที่ทั้งดาร์กทั้งแปลกและทำให้เราต้องคิดตามอยู่ตลอดเวลาเรื่องนั้นก็คือ Fire Punch เรื่องนี้ไม่ใช่มังงะธรรมดาแต่มันเต็มไปด้วยความเข้มข้นทั้งเนื้อหาและอารมณ์เป็นผลงานของอาจารย์ทัสึกิฟูจิโมโตะคนเดียวกับที่แต่งเรื่อง Chainsaw Man ที่หลายคนอาจรู้จักกันดีแล้วใครที่ยังไม่เคยอ่านหรือเคยอ่านแล้วแต่อยากฟังวิเคราะห์ลึกๆวันนี้ห้ามพลาดนะครับ Fire Punch เป็นมังงะแนวโลกแตกดาร์กไซไฟโพสต์อโพคาลิปคืออะไรก็คือโลกหลังการล่มสลายไม่ว่าจะเป็นจากโรคร้ายจากภัยพิบัติธรรมชาติแต่ในเรื่องนี้เขาบอกว่าเกิดจากแม่มดน้ำแข็งสาปให้โลกนี้ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งคือมันรวมทุกอย่างที่คนชอบความลึกซึ้งและความบ้าคลั่งต้องอ่านจริงๆเรื่องนี้เนื้อเรื่องและทีมหลักโอเคเรามาเริ่มกันที่โครงเรื่องกันก่อนโลกใน Fire Punch ถูกปกคลุมด้วยคำสาปน้ำแข็งนิรันดร์ที่เปลี่ยนโลกให้กลายเป็นดินแดนหิมะผู้คนต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในสภาพที่แทบไม่มีอาหารไม่มีแสงแดดและที่สำคัญทุกคนเหมือนหมดความหวังไปแล้วในการใช้ชีวิตแล้วตัวเอกของเราชื่อว่าอักนีเขาเป็นคนที่มีพลัง Regeneration แบบสุดขั้วคือโดนอะไรก็ไม่ตายก็คือประมาณว่าเป็นอมตะในโลกของ Fire Punch มีผู้ที่ได้รับพรซึ่งเป็นพลังพิเศษที่คนบางคนได้รับเช่นพลังในการฟื้นฟูของพระเอกหรือเปลวไฟที่ไม่มีวันดับของโดมะซึ่งพรเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเสมอไปแต่กลับเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งความโหดร้ายและความสูญเสียมากมายในโลกนี้ตัวละครอื่นๆที่ได้รับพรยังมีบทบาทสำคัญในการสะท้อนถึงวิธีที่พลังเหล่านี้เปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจของพวกเขาทั้งในทางที่ดีและร้ายพระเอกและน้องสาวมีพลังในการฟื้นฟูต่อให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายจะขาดไปก็งอกกลับมาใหม่ได้และหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ก็ขาดแคลนอาหารเป็นอย่างมากซึ่งทุกคนก็น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมว่าพวกเขามีชีวิตอยู่กันได้ยังไงแต่ดันเกิดเรื่องใหญ่วันหนึ่งเขาถูกเผาด้วยไฟที่ไม่มีวันดับแล้วต้องใช้ชีวิตในสภาพที่ไฟเผาตลอดเวลาแล้วที่แย่กว่านั้นคือครอบครัวของเขาถูกฆ่าไปหมดนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางและการแก้แค้นของอัคนีพระเอกของเราเรื่องนี้มันตั้งคำถามหลายอย่างเลยครับในโลกที่โหดร้ายแบบนี้เราควรมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรศีลธรรมมันสำคัญจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่คำสวยหรูในโลกที่คนต้องดิ้นรนกันขนาดนี้ถ้าให้พูดถึงงานภาพของ Fire Punch นะครับต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์ทัสึกิฟูจิโมโตะเขาเก่งมากคือฉากต่อสู้นี่คือดิบเถื่อนเลยรายละเอียดเยอะจนบางทีต้องมองซ้ำถึงจะเข้าใจไม่ใช่แค่ฉากแอคชั่นนะครับแต่ว่าฉากดราม่าหรือฉากเงียบๆก็ทำออกมาได้ดีมากมันสื่ออารมณ์ของตัวละครออกมาได้เต็มที่โดยเฉพาะการใช้มุมกล้องกับการวางคอมโพสฉากบางฉากนี่เหมือนเรากำลังดูภาพยนตร์ดีๆเรื่องหนึ่งเลยส่วนการเล่าเรื่องก็ไม่ธรรมดาคือมันมีความแปลกไม่เหมือนใครเรื่องนี้เดาทางยากมากเพราะทุกอย่างมันคาดเดาไม่ได้เลยทุกตัวละครมีความซับซ้อนมีปมของตัวเองที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่ตลอดข้อคิดและความรู้สึกที่ได้จากการอ่านถ้าพูดถึงข้อคิดที่ได้จากฝ่าย Punch นะครับผมว่ามันสอนให้เราเข้าใจว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำโลกจริงมันมีความเทาเยอะมากและบางทีศีลธรรมที่เรายึดถือมันอาจใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์แล้วอีกอย่างคือมันทำให้เราคิดถึงความหมายของชีวิตอักนีเองที่ผ่านอะไรมาเยอะมากเขาก็ยังตั้งคำถามว่าเขามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรมันเหมือนเป็นการสะท้อนว่าเราทุกคนก็คงเคยมีคำถามนี้เหมือนกันถ้าฉากที่ผมชอบที่สุดของเรื่องก็น่าจะเป็นเล่ม2
ฉากที่เด็กที่ชื่อว่าซันโดนจับตัวไปที่โรงงานมนุษย์ซึ่งซันเขาจะมีพลังในการปล่อยกระแสไฟฟ้าแน่นอนว่ามนุษย์ในโรงงานนั้นก็มีพลังเดียวกันโรงงานนี้จะจับมนุษย์ไปตรึงไว้กับเตียงและมีเครื่องมือบางอย่างในการไปกระตุ้นให้คนเหล่านั้นปล่อยกระแสออกมาจะทำแบบนี้ไปจนกว่าคนเหล่านั้นจะตายซึ่งมีคืนหนึ่งที่ซันก็พูดออกมาว่าพระเจ้าต้องมาช่วยเขาแน่ซึ่งพระเจ้าของซันก็หมายถึงพระเอกของเรานี่แหละอัคนีแล้วทีนี้ลุงข้างๆก็พูดว่าเรื่องโกหกละสิคนพักนั้นไม่มีจริงหรอกถ้ามีเงื่อนไขประมาณว่าต้องยอมเสียให้สักครั้งถึงจะช่วยค่อยฟังขึ้นหน่อยก็มันก็ตลกดีนะจริงๆผมชอบเพราะมันตลกนี่แหละแต่มันก็มองอีกมุมได้ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คนเราต่างคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากที่ใครสักคนจะมาช่วยเราโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนแต่ผมชอบเพราะมันตลกนะฉากนี้ตลกจริงๆตอนอ่านนี่ขำเลยสรุปนะครับไฟล์พันช์เป็นมังงะที่ไม่ได้มีไว้แค่ให้เราอ่านเพลินๆแต่มันช่วยให้เราคิดถึงชีวิตความหวังและการดิ้นรนในโลกที่โหดร้ายผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรลองเปิดใจอ่านดูสักครั้งครับแต่เรื่องนี้ไม่เหมาะกับเด็กนะผมบอกไว้ก่อนไม่เหมาะกับเด็กเนื้อหาค่อนข้างรุนแรงเลยในทุกๆด้านสุดท้ายนี้สำหรับคนที่เคยอ่านแล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้หรือใครที่ยังไม่เคยอ่านก็ลองเปิดใจและลองมาคอมเมนต์ข้างล่างดูนะครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับมังงะเรื่องนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าใครอยากให้ผมเล่าเกี่ยวกับมังงะเรื่องไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับบ๊ายบายบุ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 ยบ๊ายบาย